ครับผมวันนี้นะครับมะขามเทศถูกฝนถ้าฝนตกมาเนี่ยมะขามเทศยังไงก็เสียครับจะฝักเล็กฝักน้อยเสียหมดเลยเสีย100%ด้วยนะครับไม่ได้เสียแค่เปอร์เซ็นต์10%นะเสีย100%เลยครับอย่างไงก็ใช้ไม่ได้เลยวิธีแก้ไขของผมนะผมใช้ปูนขาวนะครับน้ำปูนขาวที่เป็นเอ่อปูนเกษตรกรนะครับก็ถุงหนึ่งหนักประมาณ10 กิโลมั้งครับแล้วก็เอาแช่ในน้ำ20 ลิตรแล้วผมก็กรองเอาแต่น้ำใสๆนะครับลิตรหนึ่งต่อน้ำเปล่า100 ลิตรเอามาฉีดครับเนี่ยเอามาฉีดไล่น้ำเลยน้ำฝนที่ตกใส่เนี่ยฉีดไล่เลยให้โชคเลยนุ่นนะครับแบบผสม1,000 ลิตรเลยครับฉีดให้น้ำหยดติ๋งๆเลยครับถ้าใครมีน้ำส้มขอนไม้ก็ได้นะครับอัตราก็1 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรนะน้ำส้มขอนไม้นะครับฉีดไล่ฝนครับฉีดไล่ฝนน้ำส้มขอนไม้จะดีอย่างหนึ่งคือว่าเขาจะมีสารเคลือบสารจับใบในตัวป้องกันไม่ให้เป็นราสนิมได้นะครับประมาณ 80%นะครับไม่เต็ม100นะนี่ครับเห็นขาวๆเนี่ยคือน้ำปูนครับเนี่ยฝักเล็กๆอย่างนี้นะครับถ้าถูกฝนเนี่ยยังไงก็เสียครับขอให้เป็นฝักครับเสียหมดเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกตอนเช้าก็มีต่ออีกนะฝักเล็กแค่นี้ก็เสียนะครับฝักใหญ่ก็เสียขอให้เป็นฝักแต่ไม่ค่อยมีเป็นผลไม่เป็นผลต่อดอกเท่าไหร่นี่คือน้ำปูนนะน้ำปูนที่แบบผมเอาผสมนะครับแต่ตามจริงเนี่ยเวลาเราตักบางทีมันเป็นน้ำใสๆแต่บางทีรีบๆเนี่ยมันก็เป็นน้ำปูนขึ้นมาด้วยนะครับฉีดพ่นไปเลยครับมันช่วยได้ประมาณ 70-80%ไม่เต็ม100นะครับแต่ก็ดีกว่าเสียหายถ้าฝนตกมาเนี่ยเสียหาย100%แน่นอนครับฉีดไว้ฉีดชะล้างไม่มีจริงๆก็ขอให้เอาน้ำเปล่าครับชะล้างมันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันเพราะว่าฝนมันมีกรดของฝนน่ะก็คือฝนตามวิทยาศาสตร์นะน้ำฝนที่ตกมาจากท้องฟ้ามันจะผ่านบรรยากาศอากาศที่เป็นฝุ่นหรือเป็นควันมันจะกลายเป็นน้ำกรดซัลฟูริกนะครับแล้วทีนี้มันมะขามเทศถูกผิวมะขามเทศมันจะกลายเป็นเชื้อรานะอันนี้ผมไม่รู้นะนักวิทยาศาสตร์เองเขาก็ไม่ได้พูดว่ามันเกี่ยวกับตัวนี้แต่ผมบังเอิญสมัยที่เราเรียนอยู่มัธยมต้นที่ว่าน้ำกรดซัลฟูริกน้ำฝนเนี่ยตกลงมาบนภูเขาที่มันไปเกาะไปเซาะหินปูนกลายเป็นหินย้อยในถ้ำเนี่ยครับผมก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นตัวเดียวกันที่มันทำให้น้ำกรดซัลฟูริกเนี่ยมันจะทำให้แบบผิวมะขามเทศในเสียหายผมก็เลยคิดว่าแค่เอาน้ำเปล่าเนี่ยมาล้างมันก็น่าจะได้ผลนะครับผมก็เลยว่าในเมื่อน้ำเปล่าเฉยๆมันก็ไม่เท่าไหร่เราก็เลยใช้น้ำปูนนะครับน้ำปูนการเกษตรนี่แหละที่เราเอามาแช่นะครับแช่แล้วกรองเอาน้ำใสยิ่งผสมน้ำส้มขอนไม้เข้าไปด้วยก็ดีเพราะว่าน้ำส้มขอนไม้นี่มันจะมีสารจับใบด้วยเคลือบใบด้วยนะครับปีนี้ฝนมา2 รอบครับเอาใจช่วยนะครับเกษตรกรคนที่ทำมะขามเทศนี้ทำยากมากผมคิดว่ามันจะไม่ยากนะพอมาทำแล้วโอ้โหทำยากครับนี่ปีนี้นี่บังคับให้ออกดอกเสร็จแล้วเนี่ยบังคับให้ออกผลยากมากนะครับออกห่างๆนะนี่ก็เริ่มออกแล้วแต่ออกห่างๆดอกเยอะก็จริงแต่ว่าติดผลยากปีนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมที่ฟังจนจบดูจนจบนะครับผมเอาไปปฏิบัติใช้นะครับสวัสดีครับ